คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าของชายหนุ่มที่ขุดแผ่นดินทั้งผืนเพียงเพื่อหาทองคำที่พ่อสั่งเสียไว้ไหมครับเขาลงทุนปลูกข้าวทั้งทุ่งเพื่อหวังจะล่อให้ทองคำมันโผล่ขึ้นมาแต่สิ่งที่เขาค้นพบตอนจบกลับมีค่ามหาศาลยิ่งกว่าทองคำแท่งเสียอีกเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับแสงแดดยามสายสาดส่องลงมาที่กระท่อมไม้ยกสูงเก่าคร่ำครากลางทุ่งนาอันแห้งแล้งดินรอบบริเวณแตกระแหงเพราะขาดน้ำมาแรมเดือนทว่าความร้อนระอุนั้นกลับไม่อาจปลุกเจ้าของเสียงกรนสนั่นหวั่นไหวที่ดังเล็ดลอดออกมาจากข้างในได้นั่นคือเสียงของไอ้จ้อยชายหนุ่มวัยชกันอ้วนลงพุงแม้ตะวันจะโด่งเขาก็ยังนอนบิดขี้เกียจอยู่บนฟูกเก่าๆในมือข้างหนึ่งยังกำกระดาษยับยุยี่เอาไว้แน่นราวกับเป็นของมีค่ามันไม่ใช่โฉนดที่ดินหรือจดหมายสำคัญอันใดแต่เป็นโพยหวยงวดที่แล้วที่เขาเอาแต่เฝ้าฝันลมๆแล้งๆว่าสักวันโชคชะตาจะเข้าข้างเปลี่ยนชีวิตเขาให้เป็นเศรษฐีโดยไม่ต้องออกแรงทำงานแม้แต่หยดเดียวห่างออกไปไม่ไกลบนแคร่ไม้ไผ่ริมหน้าต่างพ่อเฒ่ามั่นชายชราผู้เป็นพ่อนอนไอโขกเสียงแหบแห้งดังก้องไปทั่วกระท่อมแคบๆพ่อเฒ่าพยายามยันกายลุกขึ้นด้วยมือที่สั่นเทาหวังจะเอื้อมไปตักน้ำที่วางอยู่หัวนอนมาจิบดับกระหายแต่เรี่ยวแรงที่มีก็น้อยเต็มทีแกได้แต่ทอดสายตามองลูกชายที่ยังหลับไหลไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยแววตาที่หม่นหมองมันไม่ใช่ความโกรธเคืองแต่เป็นสายตาของความห่วงใยหากข้าไม่อยู่แล้วเอ็งจะอยู่ยังไงหนอไอ้จ้อยเอ็งจะเอาอะไรกินแกได้แต่รำพึงในใจด้วยความกลัดกลุ้มทันใดนั้นไอ้จ้อยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาไม่ใช่เพราะความเป็นห่วงพ่อที่นอนสมแต่เพราะเสียงท้องร้องประท้วงดังลั่นโอ้ยหิวชะมัดพ่อมีอะไรกินบ้างเนี่ยข้าหิวไส้จะขาดแล้วจ้อยตะโกนโวยวายทั้งที่ตายังลืมไม่เต็มตื่นเขาไม่แม้แต่จะหันไปดูอาการพ่อสักนิดโถเอ้ยชีวิตนี้มันช่างอาภัพเกิดมาก็จนพ่อก็ไม่มีสมบัติพัสถานอะไรทิ้งไว้ให้เลยนอกจากที่นาร้างๆแห้งๆพันนั้นใครมันจะไปทำกินขึ้นสู้เอาเงินไปเสี่ยงโชคยังจะรวยเร็วกว่าพอเฒ่ามั่นรวบรวมลมหายใจเฮือกสุดท้ายกวักมือเรียกอย่างยากลำบากจ้อยมานี่ลูกเข้ามาใกล้ๆพ่อหน่อยเสียงที่แผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบทำให้จ้อยต้องขยับเข้าไปหามีอะไรอีกล่ะพ่อพอเฒ่ามองตาลูกชายเข้าไปข้างในก่อนจะเอ่ยความลับสำคัญที่เก็บงำมานานฟังพ่อให้ดีนะลูกบรรพบุรุษของเราไม่ได้ทิ้งแต่ที่นาร้างๆไว้ให้เองหรอกแต่ในผืนดินนั่นที่นาของเรามีสมบัติมหาศาลซ่อนอยู่มันคือดินทองคำจ้อยหูผึ่งทันทีที่ได้ยินคำว่าทองคำความง่วงงนหายเป็นปลิดทิ้งทองคำเหรอพ่อจริงเหรอมันอยู่ตรงไหนพ่อเฒ่ามั่นเอื้อมมือที่เหี่ยวย่นและเย็นเฉียบมาจับมือลูกชายไว้แน่นเป็นครั้งสุดท้ายดวงตาฝ้าฟางฉายแววจริงจังอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนใช่มันจะปรากฏก็ต่อเมื่อเองดูแลมันมากพอสิ้นเสียงสั่งเสียที่เป็นเหมือนปริศนาลมหายใจของชายชราก็แผ่วลงเรื่อยๆจนเงียบสนิทมือที่กำไว้คลายออกพอเฒ่ามั่นจากไปแล้วอย่างสงบทิ้งไว้เพียงร่างที่ไร้วิญญาณกับลูกชายคนขี้เกียจที่กำลังนั่งตะลึงงันอยู่กับความลับเรื่องดินทองคำที่พ่อทิ้งไว้เป็นมรดกชิ้นสุดท้ายงานศพของพ่อเฒ่ามั่นผ่านพ้นไปอย่างเงียบเชียบราวกับสายลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้าแห้งมีเพียงเพื่อนบ้านไม่กี่คนเท่านั้นที่มาร่วมไว้อาลัยให้กับชายชราผู้สู้ชีวิตบัดนี้กระท่อมไม้ไผ่ที่เคยมีเสียงไอโคลกของพ่อกลับเงียบสงัดเหลือเพียงไอ้จ้อยที่ต้องเผชิญกับโลกความจริงเพียงลำพังเงินทองที่พ่อเฒ่าเก็บหอมรอมริบไว้ก้อนสุดท้ายก็ถูกใช้จ่ายไปกับการจัดงานศพจนเกลี้ยงกระเป๋าข้าวสารในโอ่งดินเผาก็ขูดจนถึงก้นเหลือเพียงฝุ่นแป้งติดก้นโอ่ง
ความอดอยากและความหิวโหยเริ่มคืบคลานเข้ามาเยือนจ้อยอย่างรวดเร็วราวกับเงาทะมึนที่พร้อมจะกลืนกินคนขี้เกียจให้จมดิ่งลงสู่ความลำบากจ้อยนั่งกอดเข่าเหม่อลอยอยู่ที่ชานระเบียงสายตาทอดมองออกไปยังผืนนาร้างที่อยู่ตรงหน้าสภาพของมันเต็มไปด้วยหญ้ารกขึ้นสูงท่วมหัวเข่าดูแล้วช่างไร้ราคาและน่าหดหู่ใจยิ่งนักแต่ในขณะที่ท้องกำลังร้องประท้วงด้วยความหิวโหยคำสั่งเสียสุดท้ายของพ่อก็ผุดขึ้นมาในห้วงความคิดที่นาของเรามีสมบัติซ่อนอยู่ดินทองคำนี้ดังก้องซ้ำไปซ้ำมาแทนที่จ้อยจะนึกถึงพ่อด้วยความซาบซึ้งหรืออาลัยอาวรณ์ความโลภโมโทสันกลับพุ่งพล่านขึ้นมาครอบงำจิตใจจนมิดเสียเขาไม่ได้มองเห็นหยาดเหงื่อแรงกายของพ่อในที่นาผืนนี้แต่เขากำลังมองเห็นโอกาสที่จะรวยทางลัดรวยโดยไม่ต้องเหนื่อยพ่อต้องซ่อนไหทองคำไว้แน่ๆคนโบราณเขาชอบฝังสมบัติไว้ในที่ดินจ้อยตีความเข้าข้างตัวเองด้วยความตื่นเต้นในตาที่เคยง่วงซึมกลับลุกวาวโรดเป็นประกายแห่งความโลภเขาลืมความเศร้าโศกไปจนหมดสิ้นร่างกายที่เคยหนักอึ้งด้วยความเกียจคร้านกลับดีดผึ่งลุกขึ้นยืนเขาวิ่งถลาลงไปใต้ถุนบ้านหรือขนกองเครื่องมือเก่าเก็บจนฝุ่นตลบในที่สุดมือของเขาก็ไปคว้านเอามีดดายหญ้าและจอบเล่มเก่าคร่ำครึออกมาสนิมเครอะกระกรังจนแดงเถือกไปทั้งด้ามแต่สำหรับจ้อยในวินาทีนี้มันดูเงาวับราวกับกุญแจที่จะไขไปสู่ประตูคลังมหาสมบัติชายหนุ่มแบกจอบวิ่งฝ่าเปลวแดดเปรี้ยงลงไปกลางทุ่งนาอย่างไม่เกรงกลัวความร้อนทั้งที่ปกติแค่แดดส่องโดนขาเขาก็ร้องโวยวายแล้วจ้อยเริ่มลงมือขุดดินอย่างบ้าคลั่งท่าทางการจับจอบของเขาดูเก้เก้กังทุลักทุเลเหมือนคนไม่เคยหยิบจับงานหนักมาก่อนในชีวิตเขาเหวี่ยงจอบลงไปมั่วซั่วสะเปะสะปะไปทั่วผืนนาไม่มีการวางแผนหวังเพียงอย่างเดียวว่าคมจอบหน้าต่อไปจะไปกระทบเข้ากับฝาไหทองคำหรือหีบสมบัติที่ฝันหาดินก้อนแล้วก้อนเล่าถูกงัดขึ้นมาอย่างกระจัดกระจายเศษหินเศษดินกระเด็นไปคนละทิศละทางเหงื่อการไหลย้อยท่วมตัวจนเสื้อเปียกชุ่มแต่จ้อยไม่ยอมหยุดพักแม้ฝ่ามือจะเริ่มแดงและแสบระบมจากการเสียดสีกับด้ามจอบเสียงเอะอะโวยวายจากการขุดดินดังไปถึงถนนลูกรังหน้าหมู่บ้านชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาในช่วงพักเที่ยงต่างพากันหยุดมองภาพตรงหน้าด้วยความประหลาดใจและขบขันดูนั่นสิฟ้าจะถล่มดินจะทลายหรือไงไอ้จ้อยมันลุกมาจับจอบตอนเที่ยงวันแสกๆป้าข้างบ้านตะโกนแซวตามมาด้วยเสียงหัวเราะครื้นเครงสงสัยผีพนันเข้าสิงหรือไม่ก็น็อตหลุดละมังขุดเอามันขนาดนั้นแต่จ้อยหาได้สนใจเสียงนกเสียงกาเหล่านั้นไม่เขาหน้ามืดขุดแล้วขุดเล่าจนกระทั่งจอบของเขางัดเอาดินก้อนใหญ่อูมขึ้นมาเขารีบก้มลงมองด้วยใจระทึกหวังสุดใจว่าจะเห็นประกายสีทองอร่ามแต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตากลับเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ดิ้นยุบยับอยู่ในเนื้อดินเปื้อนโคลนตมและหน้าขยะแขยงเมื่อดินก้อนนั้นหลุดร่วงลงสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาไม่ใช่ทองคำล้ำค่าแต่กลับเป็นไส้เดือนตัวอ้วนสีแดงคล้ำขนาดหัวแม่มือมันดิ้นอยู่บนฝ่ามือของเขาอย่างน่าสยดสยองจ้อยร้องลั่นทุ่งด้วยความตกใจอีอะไรวะเนี่ยเขาสะบัดมืออย่างแรงปาเจ้าสัตว์ไร้ขาตัวนั้นทิ้งไปไกลลิบด้วยความรังเกียจขยะแขยงจนขนลุกความฝันที่จะเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตาพังทลายลงเหลือไว้เพียงความว่างเปล่าและความรู้สึกขยะแขยงที่ยังติดอยู่ที่ปลายมือพอก้มลงมองดูผลงานของตัวเองสภาพทุ่งนาที่เคยราบเรียบแม้จะรกร้างบัดนี้กลับกลายสภาพเป็นสมรภูมิรบที่เละเทะไม่มีชิ้นดีพื้นดินเต็มไปด้วยหลุมบ่อขรุขระเหมือนผิวพระจันทร์จากการขุดที่ไร้ทิศทางและมักง่ายก้อนดินกระจัดกระจายไปทั่วสารทิศร่างกายของไอ้จ้อยเริ่มประท้วงหนักขึ้นเรื่อยๆความปวดร้าวแล่นพล่านไปทั่วแผ่นหลังลามไปจนถึงท่อนแขนที่สั่นเทาฝ่ามือที่เคยนุ่มนิ่มเพราะไม่เคยหยิบจับงานหนัก
บัดนี้เริ่มพุพองเป็นตุ่มน้ำใสหลายจุดแสบสันจนต้องยกขึ้นมาเป่าปากฟู่ๆด้วยความเจ็บปวดทรมานนี่คือรสชาติของความลำบากครั้งแรกที่คนขี้เกียจอย่างเขาต้องเผชิญจ้อยทิ้งตัวลงนั่งแปะกับคันนาอย่างหมดสภาพหายใจหอบแหกๆจนตัวโยนเหมือนหมาหอบแดดเหงื่อการไหลย้อยเข้าตาจนแสบพร่าไปหมดสมองที่เต็มไปด้วยความโลภเริ่มประมวลผลคำสั่งเสียของพ่อใหม่อีกครั้งอย่างเคร่งเครียดดูแลมันมากพอดูแลมันมากพอเขาพึมพำประโยคนี้ซ้ำไปซ้ำมาราวกับคนเสียสติสายตาจ้องมองดินที่แห้งผากเป็นฝุ่นผงขุดจนมือพังขนาดนี้ยังไม่เจอหรือว่าพ่อจะหมายความว่าดินมันหิวใช่สิดินมันแห้งกรังขนาดนี้มันคงจะกระหายน้ำเราต้องป้อนน้ำให้มันกินมันถึงจะยอมคายทองออกมาให้เราความคิดตื้นๆของคนไม่รู้เรื่องการเกษตรผุดขึ้นมาแต่สำหรับจ้อยในตอนนี้มันคือแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวเมื่อคิดได้ดังนั้นจ้อยก็ดีดตัวลุกขึ้นอีกครั้งราวกับผีเข้าลืมความเจ็บปวดเมื่อครู่ไปจนหมดสิ้นเขาวิ่งโซซัดโซเซไปคว้าถังน้ำบุบๆวิ่งแจ้นไปที่คลองส่งน้ำท้ายนาตักน้ำใส่ถังจนล้นปริ่แล้วหามกลับมาอย่างทุลักทุเลน้ำหนักของน้ำกดทับบ่าที่บอบบางจนแทบสุดแต่ด้วยแรงขับเคลื่อนจากความโลภเขาเทน้ำลงในหลุมที่ขุดไว้อย่างบ้าคลั่งสาดน้ำโครมโครมลงบนดินที่แตกระแหงเสียงน้ำกระทบดินแห้งดังสู้ซ่าราวกับเสียงร้องของผืนดินที่รอคอยน้ำมาแรมปีเขาทำแบบนี้เที่ยวแล้วเที่ยวเล่าเดินไปกลับระหว่างคลองกับนาจนขาแทบขวิดหวังเพียงให้ดินอิ่มน้ำแล้วยอมมอบสมบัติให้จนในที่สุดความเหนื่อยล้าก็พุ่งถึงขีดสุดร่างกายของจ้อยไม่ไหวอีกต่อไปเขาทรุดหวบลงข้างหลุมดินที่ตอนนี้กลายเป็นโคลนแฉะแขนขาไร้เรี่ยวแรงตาลายจนเห็นดาวระยิบระยับเต็มฟ้าเขาเทน้ำถังสุดท้ายลงไปอย่างหมดอาลัยตาอยากสายตาเหม่อลอยมองดูน้ำที่ค่อยๆซึมหายลงไปในเนื้อดินโคลนแต่แล้วในวินาทีที่แสงแดดยามบ่ายสาดลงมากระทบกับก้อนดินเปียกชุ่มประกายแสงสีเหลืองทองวูบหนึ่งก็สะท้อนเข้าตาเขาอย่างจังมันส่องประกายวิบวับเตะตาอยู่ท่ามกลางกองดินโคลนนั้นจ้อยเบิกตาโพลงหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะแสงนั้นนั่นมันสีของทองคำเขาไม่รอช้ารีบพุ่งตัวลงไปตะกุยดินโคลนตรงจุดนั้นขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งสองมือที่สั่นเทาควานลึกลงไปจับวัตถุแข็งๆเย็นๆที่ฝังอยู่แล้วกระชากมันขึ้นมาชูราท้าแสงตะวันวัตถุในมือสะท้อนแสงแดดเป็นสีเหลืองอารามงดงามจับตาวินาทีนั้นโลกทั้งใบของจ้อยหยุดหมุนความเหนื่อยล้าหายเป็นปลิดทิ้งเขาอ้าปากกว้างตะโกนลั่นทุ่งด้วยเสียงอันดังปานฟ้าผ่าว่าเจอแล้วโว้ยเจอแล้วทองคำข้ารวยแล้วเสียงของเขาก้องกังวานไปทั่วทุ่งนาที่เงียบสงบจนฝูงนกแตกคือบินหนีด้วยความตกใจแต่ทว่าเมื่อจ้อยใช้นิ้วโป้งปาดเช็ดคราบดินโคลนที่เกาะอยู่เพื่อจะยนโฉมทองคำเนื้อบริสุทธิ์ให้เต็มตารอยยิ้มที่ฉีกกว้างจนถึงใบหูก็ค่อยๆหุบลงเปลี่ยนเป็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความผิดหวังอย่างรุนแรงสิ่งที่อยู่ในมือเขาเนื้อในของมันเป็นสีเหลืองทองจริงๆสวยงามไร้ที่ติแต่มันกลับทรงกลิ่นฉุนกึกแตะจมูกและเมื่อลองเอาเล็บจิกดูมันก็ยุบลงไปตามแรงกดความฝันอันสวยหรูพังทลายลงตรงหน้ามันไม่ใช่ทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณแต่มันคือหัวขมิ้นยักษ์สีเหลืองอร่ามเหมือนทองไม่มีผิดเพี้ยนแต่มันไม่มีค่าพอที่จะทำให้เขาเป็นเศรษฐีได้เลยแม้แต่สลึงเดียวจ้อยสุดหวบลงนั่งแปะกับพื้นโคลนอย่างหมดอาลัยตายอยากมือข้างหนึ่งยังกำหัวขมิ้นยักษ์ไว้แน่นสายตาเหม่อลอยมองดูฝูงนกที่บินโฉบไปมาบนท้องฟ้าสมองเริ่มประมวลผลถึงที่มาของเจ้าสิ่งนี้เขาเข้าใจได้ทันทีว่าคงเป็นนกสักตัว
ที่คาบเศษขมิ้นบินผ่านมาแล้วเผลอทำตกไว้เมื่อนานมาแล้วและด้วยความบังเอิญที่เขามาขุดพรวนดินอย่างบ้าคลั่งบวกกับความบ้าจี้หาบน้ำมารดจนดินชุ่มฉ่ำมันจึงกลายเป็นการเร่งให้เจ้าขมิ้นหัวนี้เจริญเติบโตจนอวบอ้วนเต็มที่สมบูรณ์ผิดกับเจ้าของผลงานที่นั่งหน้าเหี่ยวแห้งด้วยความชอกช้ำใจด้วยความโมโหสุดขีดจ้อยง้างมือปาหัวขมิ้นทิ้งไปกระแทกกับคันนาอย่างแรงไอ้บ้าเอ้ยหลอกให้ดีใจเก้อเขาสะบดออกมาด้วยความเจ็บใจแต่ในจังหวะที่ขมิ้นกลิ้งไปหยุดอยู่ข้างก่อหญ้าความคิดประหลาดบางอย่างก็แวบเข้ามาในหัวสมองอันชาญฉลาดในทางที่ผิดของเขาจ้อยชะงักกึกคิ้วขมวดเข้าหากันเดี๋ยวก่อนนะขมิ้นมันเป็นพืชสีเหลืองเหมือนทองเราขุดดินเรารดน้ำมันเลยโตขึ้นมาได้เขาพึมพำกับตัวเองพลางมองกลับไปที่หลุมดินเบื้องหน้าถ้าพืชสีเหลืองยังโตได้งั้นทองคำที่พ่อบอกมันก็ต้องโตได้เหมือนกันสิจ้อยสรุปเอาเองด้วยตรรกะที่บิดเบี้ยวเข้าข้างความโลภของตัวเองว่าที่นาผืนนี้ต้องมีอาถรรพ์หรือเวทมนต์อะไรซ่อนอยู่แน่ๆดินทองคำของพ่อคงไม่ได้ฝังอยู่เฉยๆแต่มันคงกำลังรอคอยอะไรบางอย่างมันคงเหงาใช่แล้วมันต้องอยากมีเพื่อนจ้อยดีดนิ้วดังเปาะแววตาเจ้าเล่ห์กลับมาลุกวาวอีกครั้งดินมันต้องการเพื่อนสีเขียวๆมาอยู่เป็นเพื่อนมันถึงจะยอมคายทองสีเหลืองออกมาให้ข้าต้องหาอะไรมาปลูกนี่คือจุดเริ่มต้นของแผนการอันยิ่งใหญ่ที่ชายขี้เกียจจะยอมลงมือทำนาไม่ใช่เพื่อข้าวแต่เพื่อใช้ต้นข้าวเป็นเหยื่อล่อให้ทองคำโผล่ออกมาเมื่อตกลงปลงใจที่จะวางกับดักล่อให้ดินคายทองคำออกมาไอ้จ้อยก็เริ่มปฏิบัติการด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าที่เกิดจากความโลภล้วนๆเขาไปหากล้าข้าวมามัดใหญ่เตรียมจะปักดำให้เต็มทุ่งแต่ความเป็นจริงสำหรับคนที่ทั้งชีวิตไม่เคยจับอะไรหนักไปกว่าช้อนกินข้าวการทำนากลายเป็นเรื่องยากเข็ญแสนสาหัสจ้อยจับจอบด้วยท่าทางเก้ๆกังๆเงื้อทีไรปลายจอบก็เฉียดนิ้วเท้าตัวเองไปมาหน้าหวาดเสียวครั้นพอถึงขั้นตอนการปักดำกล้าข้าวเขากดโคนต้นกล้าลงไปในโคลนตมอย่างมั่นใจแต่พอยกมือขึ้นเจ้าต้นกล้าน้อยๆกลับไม่ยอมฝังรากดันลอยฟ่องขึ้นมานอนแอ่งแม้งบนผิวน้ำราวกับจะเยาะเย้ยความไร้น้ำยาของเขาจ้อยทำอยู่ครึ่งค่อนวันก็ได้แต่ความว่างเปล่ากล้าข้าวลอยเกลื่อนนาเหมือนเศษขยะไม่เป็นแถวเป็นแนวอย่างที่ควรจะเป็นเมื่อเห็นท่าไม่ดีขืนดันทุรังทำมั่วๆต่อไปกับดักของเขาคงพังไม่เป็นท่าจ้อยจึงต้องกลืนศักดิ์ศรีลงคอจำใจบากหน้าไปที่ท้ายหมู่บ้านเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากป้าสายหญิงม่ายปากตะไคร้ที่เขาเคยเดินหนีมาตลอดชีวิตพอไปถึงชานเรือนป้าสายก็ทักทายด้วยน้ำเสียงประชดประชันทันทีลมอะไรหอบเองมาละพ่อมหาจำเริญแดดยังไม่หมดไม่นอนต่อหรือไงจ้อยต้องปั้นหน้าเศร้าเล่าความเท็จคำโตฉันอยากทำนาป้าฉันอยากกลับตัวเป็นคนดีให้พ่อภูมิใจคำพูดนั้นทำเอาป้าสายชะงักแววตาแข็งอ่อนลงทันทีนางแอบดีใจลึกๆที่เห็นลูกชายเพื่อนรักคิดได้จึงยอมถ่ายทอดวิชาการไถหว่านให้อย่างหมดเปลือกโดยหารู้ไม่ว่าภายใต้ใบหน้าที่ดูสำนึกผิดนั้นในใจของจ้อยกำลังกระหยิ่มยิ้มย่องสอนข้าให้เร็วๆเถอะป้าเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จเมื่อไหร่ข้าจะขุดทองให้เกลี้ยงนาเลยคอยดูนับตั้งแต่วันนั้นการลงมือทำนาจริงๆเริ่มต้นขึ้นอย่างโหดหินเขาต้องตื่นนอนตั้งแต่ไก่ยังไม่ทันขันเพื่อลุกมาเตรียมอุปกรณ์ความเงียบสงัดและความมืดมิดยามเช้าตรู่กลายเป็นเพื่อนใหม่ที่เขาไม่เคยรู้จักจ้อยต้องทำงานแข่งกับเวลาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินตากแดดจนตัวดำเมี่ยมความขี้เกียจสันหลังยาวที่เกาะกินจิตวิญญาณมานานปีเริ่มถูกขัดเกลาออกไปทีละน้อยด้วยความจำยอมและความจำเป็นเขาเรียนรู้ที่จะบังคับควายไถนาเรียนรู้จังหวะการปักดำที่ถูกต้องแม้จะบ่นกระปอดกระแปดทุกครั้งที่ก้มลง
แต่เขาก็ไม่หยุดทำเพราะภาพทองคำในจินตนาการมันคอยหลอกล่ออยู่ตรงหน้าเสมอวันเวลาผ่านไปร่างกายที่เคยอ้วนลงพุงจากการกินแล้วนอนเริ่มกระชับแน่นขึ้นกล้ามเนื้อที่ไม่เคยมีเริ่มปรากฏลางๆแต่สิ่งที่ได้มาพร้อมกันคือความเจ็บปวดแสนสาหัสฝ่ามือที่เคยนุ่มนิ่มบัดนี้เต็มไปด้วยตุ่มน้ำพองใสและแผลแตกยับเยินจากการเสียดสีกับด้ามจอบด้ามเสียมทุกครั้งที่กำมือคือความทรมานที่แล่นพล่านไปถึงขั้วหัวใจจ้อยเริ่มนั่งเหม่อลอยด้วยความท้อแท้ที่กัดกินใจมองดูมือตัวเองสลับกับผืนนาที่กว้างใหญ่ไพศาลยิ่งไปกว่านั้นท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับเริ่มวิปริตเมฆดำก้อนมหึมาลอยทะมึนตั้งเขามาแต่ไกลลมพายุเริ่มกันโชกแรงส่งสัญญาณอันตรายจ้อยมองฟ้าด้วยความหวาดหวั่นหากพายุลูกใหญ่ถล่มลงมาตอนนี้กล้าข้าวที่เขาเพียรปักดำเพื่อล่อทองอาจจะพังพินาศย่อยยับไปต่อหน้าต่อตาท้องฟ้าที่เคยสว่างไสวบัดนี้กลับมืดมิดราวกับถูกฉาบด้วยหมึกสีดำทมิฬเสียงฟ้าร้องคำรามปานโลกจะแตกดับตามมาด้วยสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่งไม่ลืมหูลืมตาน้ำฝนเม็ดเป้งๆสาดซัดเข้าใส่กระท่อมไม้ไผ่จนสั่นสะเทือนแต่สิ่งที่ทำให้ไอ้จ้อยนั่งไม่ติดพื้นมิใช่ความกลัวฟ้าร้องหากแต่เป็นภาพเบื้องหน้าที่มองผ่านหน้าต่างออกไปน้ำฝนจำนวนมหาศาลกำลังไหลบ่าเข้าทุ่งนาที่เขาเพิ่งปักดำกล้าข้าวลงไประดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนเกือบมิดยอดต้นกล้าอ่อนแย่แล้วพังหมดแน่จ้อยร้องเสียงหลงหน้าซีดเผือดเขามองเห็นภาพความล้มเหลวอยู่รำไรหากต้นข้าวพวกนี้ตายจมน้ำแผนการล่อทองของเขาก็จะพังพินาศดินทองคำที่เขาเฝ้ารอก็จะไม่มีวันปรากฏออกมาด้วยความกลัวว่าจะสูญเสียสมบัติในจินตนาการจ้อยคว้าจอบคู่ใจวิ่งฝ่าพายุฝนออกไปกลางดึกยังไม่คิดชีวิตท่ามกลางความมืดมิดที่มีเพียงแสงแลบแปรปราบจากสายฟ้าเป็นเครื่องนำทางจ้อยตะเกียกตะกายลุยโคลนที่ลื่นปรื้ดไปที่ท้ายนาเขาลงมือขุดร่องน้ำเพื่อระบายน้ำออกอย่างบ้าคลั่งแข่งกับมวลน้ำที่เพิ่มระดับขึ้นทุกวินาทีเขาขุดแล้วขุดเล่าล้มลุกคลุกคลานหน้าทิ่มโคลนกี่ครั้งก็ไม่สนอย่าท่วมนะโว้ยท้องของข้าอย่ามาทำลายท้องของข้าชาวบ้านที่แอบมองมาจากเรือนใกล้เคียงต่างเข้าใจว่าเขารักต้นข้าวปานดวงใจหารู้ไม่ว่าแรงฮึดสู้ตายนี้มาจากความโลภที่กลัวว่ากับดักล่อทองจะถูกทำลายต่างหากจ้อยต่อสู้กับพายุฝนอยู่ทั้งคืนจนกระทั่งรุ่งสางพายุสงบลงทิ้งไว้เพียงความเสียหายและร่างของชายหนุ่มที่นอนหมดสภาพอยู่บนคันนาแต่ผลจากการกระทำบ้าบิ่นของเขาทำให้ระดับน้ำลดลงจนเห็นยอดข้าวชูคอขึ้นมาหายใจได้อีกครั้งเช้าวันนั้นเองป้าสายและชาวบ้านกลุ่มใหญ่ที่เห็นวีรกรรมของจ้อยเมื่อคืนต่างพากันแบกจอบเสียมเดินเข้ามาหาไม่ได้มาเพื่อเยาะเย้ยแต่มาเพื่อช่วยเอ็งมันแน่มากไอ้จ้อยข้าไม่นึกว่าเอ็งจะรักนาขนาดนี้มาเดี๋ยวพวกข้าช่วยซ่อมคันนาให้ชาวบ้านต่างกุลีกุจอช่วยกันคนละไม้คนละมือกั้นดินที่พังทลายให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมหลังจากเสร็จงานป้าสายยื่นห่อข้าวต้มมัดและปลาทอดให้จ้อยเป็นครั้งแรกที่เขาได้รับน้ำใจจากคนอื่นโดยไม่ต้องร้องขอจ้อยรับมานั่งกินด้วยความหิวโหยรสชาติของข้าวปลาอาหารมื้อนี้มันช่างอร่อยล้ำกว่ามื้อที่เคยกินมันคือความรู้สึกอิ่มเอิบจากการถูกยอมรับจากการมีพวกพ้องความเหนื่อยล้าเมื่อคืนดูจะจางหายไปเมื่อเห็นรอยยิ้มของชาวบ้านที่ส่งมาให้เขาเริ่มรู้สึกอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกที่ไม่ต้องสู้อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปวันเวลาล่วงเลยผ่านไปทุ่งนาที่เคยรกร้างบัดนี้กลับกลายเป็นผืนพรมสีเขียวขจีสุดลูกหูลูกตาต้นข้าวที่รอดตายจากพายุกำลังแตกกอเติบโตงดงามลมพัดไหวเอ็นลู่ไปตามลมดูสวยงามจับใจชาวบ้านต่างก็ชื่นชมความสำเร็จของจ้อยทว่าเมื่อลับตาคน
สายตาของจ้อยกลับไม่ได้ชื่นชมความงามของใบข้าวสีเขียวสดใสนั้นเลยเขายังคงก้มหน้าจ้องลงไปที่โคนต้นข้าวจ้องทะลุลงไปที่พื้นดินสีดำสนิทด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกระหายหิวและความคาดหวังโตไวๆนะข้าวเอ๋ยรีบโตแล้วรีบขายทองคำของข้าออกมาสักทีจากฤดูฝนอันชุ่มฉ่ำทุ่งนาที่เคยเขียวขจีบัดนี้ได้แปลเปลี่ยนสภาพไปอย่างน่าอัศจรรย์ต้นข้าวเริ่มออกรวงชูช่อสวัยเปลี่ยนผืนนาทั้งผืนให้กลายเป็นทะเลสีทองอร่ามสุดลูกหูลูกตายามเมื่อสายลมหนาวพัดผ่านรวงข้าวสีทองพากันลู่ลมไหวเอ็นเกิดเป็นระลอกคลื่นที่งดงามจับใจกลิ่นหอมอ่อนๆของข้าวใหม่ลอยฟุ้งไปทั่วทุ่งภาพความงดงามตรงหน้ามีมนต์สะกดประหลาดทำให้จ้อยเผลอยืนมองด้วยความตะลึงงันความรู้สึกภาคภูมิใจลึกๆผุดขึ้นมากลางใจอย่างที่เขาเองก็ไม่ทันตั้งตัววูบหนึ่งเขาเผลอลืมเรื่องทองคำใต้ดินหลงเหลือเพียงความปลาบปลื้มที่ได้เห็นผลงานจากหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเองชูช่อสง่างามถึงเพียงนี้วิถีชีวิตของไอ้จ้อยคนขี้เกียจได้ตายจากไปแล้วอย่างสิ้นเชิงกิจวัตรประจำวันของเขาเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเขาตื่นนอนตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางลุกขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าแทนที่จะนอนตื่นสายตะวันโด่งเหมือนเมื่อก่อนเรื่องการพนันขันต่อหรือหวยเบอร์ที่เคยงมงายจ้อยแทบจะลืมมันไปจากสมองเพราะวันๆเขาเอาแต่วุ่นวายอยู่กับการเดินตรวจตราแปลงนาคอยไล่นกไล่กาไปชิวอย่ามากินของข้านะโว้ยเสียงตะโกนไล่นกของเขากลายเป็นเสียงที่คุ้นหูชาวบ้านการเอาใจใส่ดูแลนี้ทำให้เขากลายเป็นชาวนาเต็มขั้นโดยไม่รู้ตัวชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาเริ่มมองจ้อยเปลี่ยนไปจากความสมเพชเวทนาและดูถูกเหยียดหยามกลายเป็นความชื่นชมและยอมรับดูสิไอ้จ้อยมันดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะเลยนะตาสายเปรยกับเพื่อนบ้านท่าทางเอาการเอางานเหมือนพ่อเฒ่ามั่นสมัยหนุ่มๆไม่มีผิดคำชมเหล่านั้นลอยเข้าหูจ้อยทำให้เขายิ้มแก้มปริด้วยความขัดเขินแต่ก็ภูมิใจการถูกเปรียบเทียบกับพ่อผู้เป็นที่รักในทางที่ดีเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อนในชีวิตและแล้ววันแห่งการรอคอยก็ใกล้เข้ามาถึงจ้อยนั่งลงที่แคร่หน้าบ้านหยิบเคี้ยวเกี่ยวข้าวอันเก่าของพ่อออกมารับกับหินรับมีดเสียงดังครืดครืดเป็นจังหวะสม่ำเสมอเขาบรรจงรับจนคมเคี้ยววาววับคมกริบราวกับเพชฌฆาตเตรียมอาวุธสำหรับภารกิจสำคัญสำหรับจ้อยแล้วนี่ไม่ใช่แค่การเกี่ยวข้าวแต่มันคือการเตรียมตัวสำหรับการเปิดหน้าดินครั้งยิ่งใหญ่เพื่อนำสมบัติที่ซ่อนอยู่ข้างล่างขึ้นมาคืนก่อนวันเกี่ยวข้าวบรรยากาศเงียบสงัดจ้อยนอนหลับไปด้วยความอ่อนเพลียแต่หัวใจพองโตในความฝันอันเลือนรางเขาเห็นร่างของพ่อเฒ่ามั่นมายืนอยู่ที่ปลายนาท่ามกลางรวงข้าวสีทองพ่อไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่ส่งยิ้มที่อบอุ่นและอ่อนโยนมาให้ก่อนจะชี้มือไปที่ผืนนาแล้วเลือนหายไปจ้อยสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเหงื่อซึมเต็มหน้าผากแต่ใบหน้ากลับเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มกว้างขวางเขาตีความฝันเข้าข้างตัวเองทันทีพ่อมาหาพ่อมายิ้มให้แบบนี้แสดงว่าพ่ออนุญาตแล้วพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ข้าจะรวยแล้วเขาละเมอพูดกับความมืดด้วยความมั่นใจเกินร้อยว่ารุ่งเช้าที่กำลังจะมาถึงชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเช้าวันใหม่มาเยือนวันนี้คือวันที่จ้อยรอคอยมานานแสนนานไม่ใช่วันแห่งความสำเร็จในการทำนาเพื่อขายข้าวแต่เป็นวันที่อุปสรรคสีเหลืองอารามที่ปกคลุมหน้าดินจะถูกกำจัดออกไปเสียทีชาวบ้านนำทีมโดยป้าสายทานพากันแบกเคียวหอบตะกร้าเดินเรียงแถวเข้ามาที่นาของจ้อยเพื่อมาช่วยลงแขกเกี่ยวข้าวตามประเพณีคนไทยที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
เสียงพูดคุยหยอกล้อดังครื้นเครงไปทั่วทุ่งแต่สำหรับจ้อยแล้ววันนี้คือวันแข่งกับเวลาเขาลงมือเกี่ยวข้าวอย่างบ้าคลั่งมือขวากำเคียวตวัดฉับมือซ้ายกำรวงข้าวโยนไปข้างหลังด้วยความเร็วที่แม้แต่คนหนุ่มที่แข็งแรงที่สุดในหมู่บ้านยังต้องอ้าปากค้างไม่มีใครรู้เลยว่าที่จ้อยเกี่ยวข้าวเร็วที่สุดและออกแรงเยอะที่สุดนั้นไม่ใช่เพราะความขยันหมั่นเพียรแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะใจที่ร้อนรุ่มดังไฟเผาอยากจะกำจัดต้นข้าวพวกนี้ให้พ้นทางไปไวๆเพื่อจะได้เปิดหน้าดินหาทองคำเสียทีเมื่อแดดร่มลมตกกองข้าวขนาดมหึมาก็ตั้งตระหง่านอยู่เต็มลานนวดข้าวผลผลิตดีเกินคาดอย่างน่าเหลือเชื่อข้าวอวบอิ่มเต่งตึงสีเหลืองทองอร่ามสวยงามไร้ทิฏฐิปริมาณข้าวที่ได้มากจนล้นเกวียนชาวบ้านต่างพากันจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความทึ่งโอ้โหข้าวสวยขนาดนี้ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าไอ้จ้อยลุงผู้ใหญ่บ้านเอ่ยชมปอกดินที่นี่มันดีจริงๆบวกกับคนปลูกใส่ใจดูแลรดน้ำพรวนดินไม่ขาดมันถึงได้งอกงามขนาดนี้เอ็งนี่มันเก่งจริงๆไอ้ลูกชายคำชมหลั่งไหลมาไม่ขาดสายแต่จ้อยกลับยิ้มแห้งๆรับคำชมแบบขอไปทีสายตาของเขาลอกแลกจ้องมองแต่พื้นดินที่ตอนนี้เหลือเพียงตอสังข้าวสั้นกุดชาวบ้านสังเกตเห็นท่าทางของจ้อยที่ดูเหนื่อยหอบร่างกายชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อและแววตาที่ดูลุกลี้ลุกลนชอบกลนเหมือนคนกำลังมีความลับปิดบังป้าสายจึงอาสาด้วยความหวังดีเอ็งพักเถอะไอ้จ้อยดูท่าจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพวกข้าจะช่วยขนข้าวเปลือกพวกนี้ไปขายที่โรงสีให้เองได้เงินมาเท่าไหร่เดี๋ยวเอามาให้เอ็งนอนพักผ่อนเถอะจ้อยรีบพยักหน้าตกลงทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาคิดเพราะนี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่สุดเขาอยากให้ทุกคนออกไปจากที่นาของเขาเดี๋ยวนี้เลยขบวนเกวียนเทียมวัวค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปจากทุ่งนาเสียงกระดิ่งวัวกรุ้งกริ้งค่อยๆเบาลงจนเงียบหายไปในความมืดสลัวของยามพลบค่ำทิ้งให้จ้อยยืนโดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางความเว้งว้างของทุ่งนาที่ว่างเปล่าสายลมเย็นพัดผ่านตอสั่งข้าวเสียงดังหวีดหวิวบรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นจ้อยยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆเดินไปหยิบจอบคู่ใจที่วางพิงต้นไม้ไว้มือของเขากำด้ามจอบแน่นจนเส้นเลือดปูดโปนแววตาที่เคยใสซื่อและมุ่งมั่นแบบชาวนาผู้ขยันขันแข็งบัดนี้ได้เลือนหายไปจนหมดสิ้นกลับเป็นแววตาของไอ้จ้อยคนขี้เกียจเต็มไปด้วยความโลภและความกระหายอยากได้อยากมีคนเดิมเขาแสยะยิ้มออกมาท่ามกลางความมืดก่อนจะประกาศก้องกับผืนดินเบื้องล่างไปกันหมดสักทีเอาละหมดเวลาเล่นละครแล้วได้เวลาเอาทองของข้าคืนมาแล้วทันทีที่ความเงียบเข้าปกคลุมท้องทุ่งไอ้จ้อยก็ระเบิดความบ้าคลั่งออกมาอย่างไม่มีกั๊กเขาเงื้อจอบขึ้นสุดแขนแล้วฟาดฟันลงไปบนผืนดินที่เพิ่งจะผ่านการเกี่ยวข้าวมาหมาดๆเสียงจอบกระทบดินดังปึกสถานไปทั่วความมืดจ้อยขุดเจาะลงไปตรงจุดที่กอข้าวเคยเจริญงอกงามที่สุดด้วยความเชื่อฝังหัวว่าทองคำต้องอยู่ใต้รากข้าวนั่นเขาขุดหลุมแล้วหลุมเล่าพลิกหน้าดินขึ้นมาอย่างไม่ปราณีปราศัยจาก1 หลุมขยายเป็น10จาก10เป็น100จนกระทั่งสภาพทุ่งนาที่เคยราบเรียบสวยงามบัดนี้พรุนไปหมดราวกับรังมดขนาดยักษ์ที่ถูกสัตว์ร้ายหรือทำลายจนย่อยยับกองดินกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดไปทั่วทุกทิศทางแต่ทว่ายิ่งขุดลงไปลึกเท่าไหร่ความว่างเปล่าก็ยิ่งตอกย้ำความจริงที่โหดร้ายมากขึ้นปลายจอบของเขาไม่เคยกระทบกับของแข็งอย่างฝาไหหรือส่งเสียงกังวานของโลหะมีค่าใดๆเลยสิ่งที่ขุดขึ้นมาได้มีเพียงดินโคลนสีดำสนิทที่กระเด็นขึ้นมาเปรอะเปื้อนใบหน้าและลำตัวของเขาจนดูสกปรกมอมแมมจ้อยปาดโคลนออกจากตาด้วยความร้อนรนพยายามเพ่งมองหาประกายสีทองในหลุมลึกแต่ก็พบเพียงความมืดมิดและความชื้นแฉะของดินไม่มีทองคำไม่มีสมบัติไม่มีอะไรเลยแม้แต่น้อย
ความอดทนเส้นสุดท้ายของจ้อยขาดผึงลงเขาขว้างจอบทิ้งไปในความมืดเงยหน้าขึ้นตะโกนก้องด่าทอท้องฟ้าด้วยความคับแค้นใจสุดขีดพ่อโกหกพ่อหลอกข้าไหนล่ะสมบัติไหนล่ะดินทองคำที่พ่อบอกเสียงตวาดของเขาปนไปกับเสียงสะอื้นให้จ้อยสุดตัวลงนั่งคุกเข่าท่ามกลางหลุมบ่อที่ตัวเองขุดขึ้นมาร้องไห้โฮออกมาอย่างไม่อายฟ้าดินน้ำตาแห่งความเจ็บปวดไหลลงมาอาบแก้มผสมกับคราบโคลนจนเป็นทางยาวความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับเขาถูกพ่อแท้ๆหลอกให้ทำงานหนักฟรีๆมาตลอดทั้งปีโดยไม่ได้อะไรตอบแทนเลยความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งวันผสมกับความผิดหวังอย่างรุนแรงทำให้จ้อยหมดเรี่ยวแรงที่จะยืนหยัดต่อไปเขาทิ้งตัวลงนอนแผ่ลากับพื้นดินที่เย็นเฉียบปล่อยให้ร่างจมลงไปในโคลนตมสายตาเหม่อลอยมองดูความมืดด้วยความสิ้นหวังคิดในใจว่าชีวิตนี้คงพังพินาศแล้วสมบัติก็ไม่ได้ร่างกายก็พังยับเยินเขาคงต้องกลับไปเป็นไอ้จ้อยคนจนตรอกเหมือนเดิมโดนคนตายหลอกปั่นหัวจนเป็นตัวตลกของคนทั้งหมู่บ้านแต่ในขณะที่จ้อยกำลังนอนจมกองทุกข์อยู่นั้นเสียงกุบกับของเกือกม้าและเสียงล้อเกวียนบดกับถนนลูกรังก็ดังแว่วเข้ามาใกล้แสงไฟจากตะเกียงหน้ารถสาดส่องเข้ามาในทุ่งนาจ้อยสะดุ้งเฮือกรีบยันกายลุกขึ้นนั่งปาดน้ำตาและเช็ดคราบโคลนออกจากหน้าอย่างลนลานเขาไม่อยากให้ใครมาเห็นสภาพที่น่าสมเพชเวทนาแบบนี้เกวียนของชาวบ้านแล่นมาจอดที่หัวนาป้าสายกระโดดลงมาจากรถด้วยท่าทางกระฉับกระเฉงรอยยิ้มกว้างแต้มอยู่บนใบหน้าในมือของแกหิ้วถุงผ้าใบใหญ่ที่มีลักษณะตุงและดูหนักอึ้งจนเส้นเลือดที่แขนปูดโปนป้าสายเดินตรงดิ่งเข้ามาหาจ้อยที่ยืนตัวสั่นงันงกอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของทุ่งนาป้าสายเดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าชายหนุ่มที่ยืนตัวมอมแมมเปื้อนโคลนก่อนจะยื่นถุงผ้าดิบใบเก่าแต่ดูหนาแน่นไปด้วยสิ่งที่บรรจุอยู่ข้างในส่งให้กับจ้อยรับถุงใบนั้นมาด้วยความงุนงงทันทีที่ถุงสัมผัสกับมือน้ำหนักที่มากจนน่าตกใจทำให้แขนของเขาสุดวูบลงตามแรงโน้มถ่วงมันหนักอึ้งราวกับบรรจุหินผาเอาไว้ข้างในแต่เมื่อจ้อยค่อยๆคลายเชือกปากถุงออกแสงตะเกียงวูบไหวก็ส่องกระทบเข้ากับสิ่งที่อยู่ภายในแสงสีเงินของเหรียญจำนวนมหาศาลและปึกธนบัตรใบละร้อยละพันอัดแน่นอยู่จนเต็มถุงมือของจ้อยเริ่มสั่นเทาไม่ใช่เพราะความหนักแต่เพราะความตื่นตะลึงกับจำนวนเงินที่มากมายมหาศาลอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเอานี่เงินค่าข้าวของเองทั้งหมดป้าสายเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงชื่นชมปีนี้ข้าวราคาดีมากโรงสีเขาชมเปาะว่าข้าวเม็ดสวยนี่แหละนะผลตอบแทนของความขยันเองเก็บรักษาไว้ให้ดีล่ะข้าไปล่ะป้าสายตบไหล่จ้อยเบาๆก่อนจะเดินกลับขึ้นเกวียนไปทิ้งให้จ้อยยืนถือถุงเงินอยู่เพียงลำพังท่ามกลางความเงียบสงัดจ้อยก้มลงมองธนบัตรและเหรียญในมือที่ส่องประกายวาววับแล้วหันกลับไปมองผืนดินที่เละเทะจากการขุดค้นหาความว่างเปล่าของตัวเองทันใดนั้นเองเสียงคำสั่งเสียของพ่อเฒ่ามั่นก็ดังก้องขึ้นมาในหัวอีกครั้งราวกับเสียงฟ้าผ่าที่นาของเรามีสมบัติซ่อนอยู่มันจะปรากฏก็ต่อเมื่อเองดูแลมันมากพอจ้อยมองดูเงินในมือสลับกับมองดินโคลนที่เท้าวินาทีนั้นเองจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายก็ถูกต่อจนครบเขาไม่ได้ขุดเจอทองคำที่เป็นก้อนโลหะแต่ดินผืนนี้ต่างหากที่เปลี่ยนสภาพเป็นทองคำผ่านต้นข้าวที่เขาทุ่มเทแรงกายดูแลรักษามาตลอดทั้งปีทองคำไม่ได้ฝังอยู่ข้างล่างแต่มันงอกงามขึ้นมาจากข้างบนและแปลรูปมาเป็นทรัพย์สินในมือเขาตอนนี้นี่เองคือความหมายที่แท้จริงของคำว่าดินทองคำที่พ่อพยายามบอกน้ำตาแห่งความปีติและความสำนึกผิดไหลทะลักออกมาอาบแก้มเปื้อนโคลนจ้อยสุดตัวลงคุกเข่าวางถุงเงินไว้ข้างกายแล้วก้มกราบลงไปบนพื้นดินที่เปียกชื้นอย่างหมดหัวใจพ่อครับผมเข้าใจแล้วครับพ่อ
พ่อไม่ได้โกหกพ่อไม่ได้หลอกให้เขาทำงานฟรีแต่พ่อมอบมรดกที่ล้ำค่าที่สุดนั่นคือวิชาชีพและความขยันที่จะทำให้เขามีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตหากเขาเอาแต่ขุดดินหาทองคำป่านนี้คงอดตายไปแล้วแต่เพราะเขาทำนาเขาถึงมีเงินถุงเงินถังขนาดนี้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตำนานของไอ้จ้อยคนขี้เกียจก็ถูกลบเลือนหายไปจากหมู่บ้านอย่างถาวรเหลือเพียงเรื่องเล่าขานของเศรษฐีจ้อยผู้มั่งคั่งเจ้าของที่นาที่เขียวขจีและงดงามที่สุดในตำบลเขาไม่ได้รวยเพราะโชคช่วยหรือขุดเจอสมบัติเก่าแก่แต่เขารวยเพราะเข้าใจสัจธรรมข้อหนึ่งอย่างถ่องแท้ว่าทองคำที่ล้ำค่าที่สุดในโลกไม่ได้ซ่อนอยู่ในดินลึกที่ไหนแต่มันซ่อนอยู่ในสองมือและหยาดเหงื่อของคนที่รู้จักทำมาหากินนั่นเองไม่มีคาถาบทไหนจะเสกความรวยได้ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับความขยันและไม่มีสมบัติชิ้นไหนจะมีค่าเท่ากับผลลัพธ์ที่เราสร้างขึ้นด้วยสองมือของตัวเองขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ